สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับไลฟ์ไอทีชาแนลนะครับวันนี้ก็มากับ AI นะครับสำหรับการเจนรูปภาพนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโมเดลมาใหม่นะเพิ่งปล่อยออกมานะเป็น Fluxclear นะ Fluxclear Dev นะครับเจ้าของเดียวกันกับ Back Forest Lab นะครับที่เราเคยใช้พวก Flux.dev อะไรพวกนี้นะครับนะตัวนั้นนะครับตัวนี้มาใหม่นะครับอันนี้คือภาพตัวอย่างที่มีการเจนมาผมรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันมีความสมจริงอะนะหมายถึงว่าเดิมทีอาจจะใช้ Flux.dev ใช่ป่ะธรรมดาใช่ไหมตัวนั้นน่ะมันเจนมาก็ภาพมันจะเหมือนออกพลาสติกหน่อยมันต้องใช้พวกลอร่าพวกอะไรช่วยหลายขั้นตอนเหลือเกินแล้วก็ในส่วนของตัวแบ็กกราวด์ด้านหลังมันชอบเบลอนะครับแต่ตรงนี้นะFluxclearได้ลองเล่นดูแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับอันนี้เพิ่งออกมาน่าจะสิ้นเดือนที่แล้ววันที่31เนาะที่ผ่านมานะตรงนี้นะครับจากหน้าเว็บไซต์ของBack Forest Lab นะครับรายละเอียดด้านล่างเพื่อนๆสามารถมาอ่านดูก่อนได้นะตรงนี้ตารางเปรียบเทียบนะครับแล้วก็อันนี้คีย์สำคัญของเขาที่เขาสร้างFlux เคลียร์มาทำอะไรตรงนี้นะครับก็จะมีให้อ่านโอเคทีนี้เนี่ยเราไปก่อนที่เราจะไปใช้เนี่ยมันต้องอัปเดตตัวโปรแกรม Comfy UI คือตอนนี้ผมจะสอนวิธีการเจนด้วย Comfy UI นะครับใครใช้โปรแกรมอื่นก็ลองไปหาวิธีเพิ่มเติมได้แต่วันนี้จะมากับ Comfy UI นะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนเปิดมาที่โฟลเดอร์ของ Comfy UI ที่ติดตั้งเป็นตัว Portable นะครับนะตรงนี้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีเวลาว่างผมอาจจะสอนเพื่อนอัปเดตเรื่องของการติดตั้งหรือใช้งาน Comfy UI ในปี 2025 อีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเคอันนี้เปิดมานะครับที่ผมทำการโฟลเดอร์ที่เป็นของ Comfy UI Portable นะครับจากนั้นก่อนที่เราจะไปใช้ตัว Fluxclear เนี่ยอยากให้อัปเดตตัว Comfy UI ก่อนนะครับโดยเข้ามาที่ตรงนี้จากนั้นไปที่อัปเดตนะจากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ตัวนี้นะครับอัปเดต Comfy UI stable.bat ไม่ใช่2ตัวบนนะเอาตัวนี้นะเอารุ่นที่เป็น stable เลยนะครับดับเบิลคลิกพอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้ enter นะครับ enter เพื่อเสร็จสิ้นการติดตั้งจากนั้นก็แบ็กกลับมาแล้วก็ทำการดับเบิลคลิกที่ run nvidia gpu.bat นะครับพอรันมาก็จะเจอกับหน้าตาเปล่าๆประมาณนี้ก่อนอันนี้เป็น default นะอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดตัว workflow เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการปรับแต่งให้ใช้กับใครที่มีแรมของการ์ดจอน้อยนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้ไปที่ตรงนี้เนาะ workflow ใช่ไหมจากนั้นไปที่ browse template นะง่ายๆเลยนะครับตรงนี้หลังจากที่เราอัปเดตแล้วนะถ้าไม่อัปเดตจะไม่ขึ้นนะครับต้องอัปเดตเป็นรุ่นล่าสุดนะกดเข้าไปนะจากนั้นไปที่ตัวนี้ครับเมนูตรงนี้นะ Flux นะครับนะจะเห็นว่าเนี่ยมันมีเข้ามาเห็นไหมมาใหม่นะครับ Flux 1 Clear Dev นะมันก็จะมีตระกูลของ Flux ตรงเนี้ยเพียบเลยเนี่ย Flux อะไรเนี่ย Dev FP8 Full Text Flux In Pen Out Pen อะไรเยอะแยะมากมายแต่วันนี้มานี่ครับ Fluxclear กดเข้าไป1ครั้งครับปุ๊บนะถ้าเกิดกดมาปุ๊บของใครเด้งให้โหลดโมเดลก็โหลดให้เรียบร้อยนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกถ้าเกิดใครที่ใช้แรมต่ำกว่า12จิกหรือแรม8จิกอย่างเงี้ยนะผมแนะนำไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้อาจจะerror ที่ VRAM เต็มอาจจะไปใช้รุ่น GGUF เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับโอเคอันนี้คือ default ก่อนให้รู้จัก default ก่อนนะครับ default จะเป็นแบบนี้แหละ FP8 นะครับโมเดลผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคลิปโหลดเดอร์2ตัวก็คือ Dual คลิปโหลดเดอร์จะเป็นคลิป i อันนี้มีอยู่แล้วเบสิกเลยแล้วก็ตัว Text Encoder คลิปโหลดเดอร์เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว T5XXL ตัวนี้ตัวที่ติดมากับในส่วนของตัว default เขาเป็น FP16 นะ FP16 ตรงนี้นะครับโอเคถ้าเกิดใครที่การ์ดจอที่แรมตั้งแต่12จิกขึ้นไปนะครับ12จิกขึ้นไปนะผมแนะนำก็ใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นการ generation text prompt เรานะครับแล้วก็อันนี้ขนาดรูปภาพนะครับสมมติ720 1280นะครับคือจำไว้เลยนะครับนะว่าwidth ก็คือความกว้าง height ก็คือความสูงใช่ไหมถ้าเกิดคุณตั้งแบบผมเนี่ยถ้าปกติมันจะเป็นอะไรนะ1280 720มันจะเป็นจอลายนอนแบบเนี้ยเนี่ยเหมือน YouTube เหมือนคุณดู YouTube นึกออกป่ะเหมือนดู YouTube หรือดูทีวีถูกไหมแต่ถ้าคุณปรับแบบผมเนี่ย720 1280มันจะกลายเป็นเหมือนหน้าจอแบบมือถือมันจะเป็นแบบนี้ขนาดมันนั่นหมายถึงว่าการเจนรูปภาพแบบเนี้ยก็สไตล์แบบเนี้ยก็จะเหมาะกับพวกที่ไปต่อยอดกับทางมือถืออะไรเงี้ยนะครับหรือพวก IG Instagram อะไรเงี้ยนะครับตรงนั้นนะครับในส่วนของ K-Sample เนี่ยประมวลผลเนี่ยไอตัวซีดก็ปล่อยไปแล้วก็อันนี้เลือกเป็น Random นะครับ Random แล้วก็สเต็ปเนี่ยเอา20พอ
นะครับเอา20พอกำลังดีคอนฟิก1นะครับตรงนี้ก็แทบไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ลอร่านะเดี๋ยวจะมาเจนดูว่าคุณดูภาพนะว่ามันออกมาสวยไหมนะครับเดี๋ยวผมหาพร้อมแป๊บนึงนะครับโอเคครับเพื่อนๆผมได้ตัวพร้อมมาแล้วนะครับเดี๋ยววางยาวหน่อยนะครับตรงนี้นะพร้อมมาแล้วเดี๋ยวทีนี้ก็โอเคตรวจสอบตัวตั้งค่าต่างๆแต่จริงๆdefault แทบไม่ต้องทำอะไรขอแค่คุณโหลดโมเดลตรงนี้มานั้นก็กดปุ่ม Ctrl Enter หรือไม่ก็กด Run ตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้ก็เดี๋ยวโปรแกรมมันก็จะโหลดเนี่ยมันก็จะวิ่งไปโหลดไอตัวพวกClip Text Encoder Diffusion Model ต่างๆจน process จนจบรูปภาพนั่นเองนะครับโอเคเพื่อนๆก็ K-Sample มาแล้วนะครับประมาณ1นาทีนะใช้เวลา1นาทีกับอีก2วินะเนี่ยฮะรูปภาพออกมาเห็นไหมเนี่ยฟักเคียนะครับนะเป็นโมเดลของฟักเคียนะครับคุณลองไปเจนเทียบกับ fuck.dev ก็ได้ธรรมดานะครับแบบ gguf ก็ได้นะครับที่เคยใช้กันคุณดูความแตกต่างนะความสดใสของสีต่างๆนะครับแล้วก็เงาแล้วก็ดูพื้นเนี่ยมันสมจริงมากผมชอบโมเดลตัวนี้มาใหม่ที่แบบโอเคเลยนะแล้วก็ใบหน้าคนก็โอเคถือว่าได้นี่ขนาดเป็นแบบรุ่นที่ไม่มีล้อล่านะยังไม่ได้ใส่ล้อล่าเข้ามาปรับแต่งนะก็ยังถือว่าดูได้นะตรงนี้ทีนี้โอเคอันนี้ในส่วนของตัว default ใช่ไหมที่ติดมากับตัว workflow ใช่ปะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นไอตัว gguf อย่างที่ผมบอกอันดับแรกเลยให้เพื่อนไปโหลดโมเดล gguf ผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปนะครับสิ่งที่ต้องมีคือตัวนี้นะครับgguf โมเดลนะครับก็เดี๋ยวกดเข้าไปที่ไฟล์ตรงนี้นะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะชื่อใช่ไหม Fluxclear Dev Q 2 3 4 5 6 7ถึง8นะครับมันจะมีจำนวนตรงนี้ขนาดจำนวนกิกนะครับพยายามเลือกขนาดจำนวนกิกที่ไม่เกินตัว VRAM ของเราเช่นสมมติถ้าคุณใช้ VRAM 8กิกเนี่ยก็อยากให้เลือกไอตัวโมเดลต่ำกว่า8อย่างตัวนี้ครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ย Q4 นะครับ Q4 KS GGUF เนี่ยอันนี้6.8 กิกอันนี้ก็ประมาณ7กิก Q4.1 ก็ได้อยากจะลองตัวนี้ก็ได้แต่มันก็จะสูสีหน่อยนะแต่ถ้าคุณโหลดตัวนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันขึ้นallocate memory ก็คือแรมเต็มนะคุณก็ขยับมาใช้ตัวอื่นที่มันต่ำกว่า7 กิกแต่ของผมเนี่ยผมใช้ตัวนี้ได้ผมลองแล้วนะครับ Q8 นะครับแล้วผมโหลดเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะลองให้เทสให้ดูวันนี้นะครับโอเคก็โหลดตรงนี้เรียบร้อยจากนั้นไอตัวอะไรนะ Text Encoder เดี๋ยวมันจะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลบไอตัวนี้ออกก่อนนะ2ตัวนี้นะวิธีใช้ gguf นะเอาคนนี้ขยับออกมานะครับไม่ต้องไปลบ workflow ให้ยุ่งยากครับเดี๋ยวขอลบเนี่ยไว้ก่อนที่ได้ไม่ต้องเกะกะตาอันนี้คือตัวโหลดโมเดลพื้นฐานนะที่ติดมาเขานะทีนี้เราจะมาทำ gguf นะครับก่อนอื่นที่จะใช้ gguf ได้เพื่อนๆต้องทำการติดตั้งตัวนี้ก่อนนะ config ui gguf ตรงนี้เนี่ยนะครับทำการติดตั้งไอตัวโหนดตัวนี้ก่อนนะครับก็ใช้คำสั่ง git clone นะครับ git clone เข้าไปนะครับตรงนี้ถ้าติดตั้งไม่เป็นก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะครับตรงนี้ครับแต่ถ้าเกิดมีอยู่แล้วโอเคง่ายเลยนะครับโอเคให้ทำการดับเบิลคลิกแล้วเพิ่มนะเป็น gguf พิมพ์คำว่า gguf นะเป็น unit loader gguf นะกดเข้าไปปุ๊บค้างไว้ก่อนจากนั้นมาเอานี้ต่อ dual clip loader นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า dual clip loader ตรงนี้มันจะมี2อัน3อันใช่ป่ะให้เพื่อนเลือกเป็นตัวนี้นะdual clip loader แล้ววงเล็บด้วย gguf เพราะว่าเราจะใช้โมเดล gguf นะมาแล้วตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยก็จำไว้ว่าไอ้เส้นสีเหลืองเนี่ยก็คือตัวนี้นะอันเดียวกันแล้วก็อันนี้ก็คือตัวบนนี้นะดังนั้นเนี่ยไอ้การโยกสายเนี่ยนะครับคุณต้องจำไม่ได้นะครับก็ตรงนี้ก็ disconnect ไปงี้เอางี้ดีกว่าง่ายสุด delete ไปเลยจบ delete ไปเลยจบกว่าโอเคตรงนี้นะครับจากนั้นเหมือนเดิมพอคุณจำได้แล้วว่าสายมันไปไหนคุณก็ลากไปอันนี้มานี้แล้วก็คลิปมาที่ตรงนี้ Text Encoder ใช่ป่ะทีนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณต้องเลือกใหม่นะมันอาจจะเป็นโมเดลอื่นของคุณนะครับทีนี้คุณมาเลือกตรงนี้ฟัก1 clear dev q8 gguf นะกดเข้าไปมันจะเปลี่ยนแล้วก็อันเดียวกันกับตรงนี้ครับเนี่ยเห็นป่ะฟัก clear dev เนี่ยเห็นป่ะของผมเป็น q8 นะครับแล้วก็ไอ้ตัวคลิปโหลดเดอร์ตัวแรกให้เลือกเป็นคลิป i.sensor นะตรงนี้นะครับหลายคนน่าจะมีอยู่แล้วถ้าเกิดเคยเจนรูปภาพมันจะเป็น default อยู่แล้วแล้วก็อันที่2ให้เลือกเป็นตัวนี้ครับ t5 ขีด v1 underscore 1เนี่ยนะ encoder q8 ปึ๊บนะครับตรงนี้
ให้ดาวน์โหลดเดี๋ยวลิงก์ผมแปะให้สมมติเพื่อนๆใช้ Q4 นะสมมติคุณใช้ Q4 Q3 Q2 อะไรก็ดีตรงนี้ไอตัว Text Encoder ตรงเนี้ยคุณต้องเลือกเวอร์ชันเดียวกันกับที่อันนี้นะที่คุณดาวน์โหลดจากตัวบนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือไม่ก็รูปภาพไม่สวยนะครับตรงนี้ก็เลือกให้ตรงกันโอเค AE Text Sensor ก็เหมือนเดิมนะครับจากนั้นรูปภาพก็เอาขนาดเดิมแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลองเจนตัวนี้อีกครั้งหนึ่งผมลืมบอกไปตัวนี้นะครับนะตัว Type นะครับลืมไปเลยนะขออภัยด้วยตัว Type ให้เลือกเป็น Flux ครับเพราะเราใช้โมเดลของ Flux เมื่อกี้มันเป็นอะไรนะ SDXL ใช่ป่ะนะครับให้เลือกเป็น Flux นะครับนะแล้วก็เอาใหม่ครับ Ctrl Enter ใหม่ทีนี้ก็จะมาเลยนะครับ40 วินาทีครับเนี่ยเห็นปะเห็นไหมเฮ้ยผมว่าไม่ต่างนะผมว่ามันได้เลยนะเนี่ยเห็นไหมหน้าคนก็ได้นะไม่มีเบี้ยวสมัยก่อนจำได้ไหมพวก SDXL พวกอะไรเงี้ยนะSD 3.5 ปากเบี้ยวบ้างจมูกเบี้ยวบ้างแต่ฟลักขอโทษทีฟลักของดีครับนะตรงนี้เจนแทบไม่ต้องใช้ลอร่าเลยถ้าคุณใช้ลอร่าคุณก็เพิ่มลูกเล่นไปว่าคุณอยากให้ลอร่าเป็นภาพประเภทไหนเช่นภาพถ่ายภาพการ์ตูนภาพอะไรก็สามารถเปลี่ยนแปลงแบ็กตัวเอาพุตตรงนี้ได้เช่นกันนะครับตรงนี้วิธีเซฟก็คลิกขวาแล้วก็กดเซฟอิมเมจได้เลยนะมันก็จะเข้าไปที่ดาวน์โหลดของคุณนะตรงนี้นะครับก็จะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับการใช้งานฟลักเคลียร์นะเป็นโมเดลใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อช่วงท้ายเดือนที่ผ่านมาหรือต้อนรับเดือนใหม่ต้อนรับเดือนสิงหานี่แหละก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ผมชอบตรงที่ว่าพื้นหลังเนี่ยมันได้เลยนะครับแทบจะไม่เบลอแล้วก็คนอ่ะมันไม่เป็นพลาสติกเนี่ยมันก็เป็นเหมือนภาพถ่ายถ้าดูประมาณเนี้ยแต่ถ้าเป็นฟักดอทเดฟคุณลองไปเจนเทียบก็ได้ไอ้ฟักดอทเดฟมันจะเป็นออกแนวพลาสติกแบบผิวคนนะมันชัดจริงแต่ว่าผิวมันจะเป็นออกแนวพลาสติกออกแนวเบลอไม่ได้แบบมีความคมชัดเท่าไหร่เนี่ยแล้วเนี้ยเงาชัดด้วยเห็นปะเงาคนอันเนี้ยเห็นไหมอันเนี้ยมีรอยอะไรเงี้ยก็ยังชัดดูถนนดิเห็นปะเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเราเอาภาพไปถ่ายเอามือถือไปถ่ายนะเนี่ยก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งนะครับตรงนี้โอเคก็จะประมาณนี้นะครับหากติดขัดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้แล้วก็ตัวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไอตัวโมเดลต่างๆเนี่ยใต้คลิปแล้วกันแล้วก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องถามหา workflow นะ workflow คุณกดตรงนี้นะกลับไปเหมือนเดิมนะกดที่ workflow browse template แล้วก็ flux นะแล้วก็ flux one clear depth นะครับถ้าใครไม่เห็นอย่างที่ผมบอกครับอย่าลืมไปอัปเดต Comfy UI ตั้งแต่ต้นคลิปที่ผมอธิบายไว้ตอนต้นคลิปนะไปอัปเดตให้เรียบร้อยก่อนแล้วพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยอัปเดตปุ๊บรีสตาร์ทตัว Comfy UI พอคุณเปิดมาปุ๊บคุณก็เจอกับ flux.dev ตรงนี้เองกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับส่วนวิธีการเปลี่ยนตรงนี้ก็แน่นอนก็ก่อนหน้านี้เมื่อกี้ย้อนดูกันได้นะครับแต่ถ้าติดขัดก็คอมเมนต์สอบถามเดี๋ยวผมตอบให้แล้วกันนะครับโอเคหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับแล้วก็มาใหม่ล่าสุดเลยอันนี้ผมแนะนำนะ Qwen Image มาใหม่เลยนะตัวนี้นะดูภาพที่เจนคุณดูภาพสวยไหมเดี๋ยวผมไปลองก่อนเดี๋ยวผมขอลองก่อนขอลองเทสโมเดลก่อนนะครับแล้วรู้สึกว่ามันมีแบบ low VRAM ด้วย GGUF เหมือนตัวเนี้ย Flux.dev นี่แหละ Flux Clear นี่แหละคล้ายๆกันแต่ตัวนี้เป็นของตัว Qwen นะครับ Qwen Image นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมไปขอลองถ้าเกิดได้ผลยังไงปุ๊บผมจะมาทำคลิปสอนเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูภาพกันต่อว่ามันใช้งานอะไรยังไงอีกทีหนึ่งแล้วกันโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ